เมื่อพูดถึงแวมไพร์ภาพในหัวของพวกเราส่วนใหญ่นั้นมักจะนึกถึงท่านเขาผู้สง่างามในชุดสูทสีดำอาศัยอยู่ในปราสาทอันมืดมิดและมีความเป็นอมตะแต่ความจริงนั้นกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นการค้นพบทางโบราณคดีทั่วยุโรปนั้นได้เผยให้เห็นศพที่ถูกกระทำด้วยความโหดร้ายทั้งการถูกตัดหัวการตอกหมุดไม้ทะลุอกหรือแม้แต่ก้อนอิฐที่ถูกยัดคาปากโครงกระดูกเหล่านี้ไม่ใช่ปีศาจในนิยายแต่คือหลักฐานพยานปากสำคัญของความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจมนุษย์ในอดีตอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเป็นนั้นต้องทำร้ายคนตายและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะช่วยล้างมลทินให้ศพปริศนาเหล่านี้ได้อย่างไรมาติดตามกันครับในขณะที่โลกภาพยนตร์นำเสนอภาพแวมไพร์อย่างสง่างามโลกแห่งความเป็นจริงทางโบราณคดีกลับเต็มไปด้วยหลุมศพที่ผิดปกติหรือที่นักวิชาการเรียกว่าการฝังศพแบบเบี่ยงเบนโดยหลักฐานชิ้นหนึ่งนั้นถูกค้นพบบนเกาะลาซาเรโตนูโอโวในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีนักโบราณคดีได้พบโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งจากศตวรรษที่16ซึ่งถูกฝังโดยมีก้อนอิฐขนาดใหญ่ยัดไว้อยู่ในปากการกระทำที่ดูประหลาดนี้ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังส่วนตัวแต่มันคือวิธีจัดการกับสิ่งที่ชาวเยอรมันและหลายประเทศในแถบยุโรปเรียกว่านักเซเรอร์หรือผู้กินผ้าห่อศพตามความเชื่อที่ว่าศพเหล่านี้จะเคี้ยวผ้าห่อศพของตัวเองในหลุมเพื่อแพร่เชื้อโรคร้ายสู่คนเป็นการยัดอิฐใส่ปากซึ่งเปรียบเสมือนการตัดวงจรการแพร่เชื้อนั้นขยับไปที่ประเทศโปแลนด์ในหมู่บ้านเปียนนักโบราณคดีได้พบร่างของหญิงสาวที่ถูกพันธนาการในระดับที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นเธอถูกฝังโดยมีแม่กุญแจล็อกที่นิ้วเท้าและมีเขียวเหล็กวางพาดไว้เหนือคอนัยยะของมันชัดเจนและน่าขนลุกนั่นคือหากศพนี้พยายามจะลุกขึ้นยืนคมเขียวจะตัดศีรษะของเธอทันทีหลักฐานเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วยุโรปรวมถึงในบัลแกเรียที่มีการค้นพบโครงกระดูกถูกตอกด้วยหมุดเหล็กหรือชิ้นส่วนของผานไถซึ่งเป็นเหล็กสามเหลี่ยมสมัยโบราณตอกทะลุหน้าอกเพื่อตรึงร่างไว้กับพื้นดินสิ่งเหล่านี้ยืนยันได้ว่าสำหรับคนในยุคกลางแวมไพร์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแต่ว่าเป็นภัยคุกคามที่มีตัวตนจริงที่พวกเขาต้องจัดการอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าแวมไพร์ไม่ได้มีอยู่จริงและคนโบราณเห็นอะไรในหลุมศพจนทำให้พวกเขาหวาดกลัวขนาดนั้นคำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในกระบวนการทางชีวภาพที่เรียกว่าการย่อยสลายหากเราย้อนไปดูบันทึกคำให้การในศตวรรษที่18อย่างกรณีของอาโนเปาเลในเซอร์เบียรายงานระบุว่าเมื่อขุดศพขึ้นมาร่างกายของเขายังดูสดใหม่ไม่เน่าเปื่อยผิวหนังเป็นสีแดงระเรื่อและดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ราวกับเพิ่งกินอาหารมาแบบเต็มอิ่มภาพลักษณ์นี้ขัดแย้งกับแวมไพร์ที่บางครั้งดูผอมแห้งในภาพยนตร์อย่างสิ้นเชิงแต่มันคือความจริงทางนิติวิทยาศาสตร์ดร. มัตเตโอบอรินีนักมนุษยวิทยานิติวิทยาศาสตร์อธิบายว่าอาการตัวบวมเกิดจากก๊าซที่แบคทีเรียผลิตขึ้นในช่องท้องดันให้อวัยวะภายในขยายตัวจนศพดูเหมือนอ้วนขึ้นแรงดันของก๊าซนี้ยังทำหน้าที่ดันของเหลวในปอดที่เรียกว่า Purge Fluid ให้ไหลย้อนออกมาทางปากและจมูกของเหลวนี้มักจะมีสีแดงคล้ายเลือดทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าศพเพิ่งไปดูดเลือดคนมายิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีการตอกหมุดลงไปที่หน้าอกแรงอัดจะดันก๊าซให้พุ่งผ่านกล่องเสียงทำให้เกิดเสียงคล้ายกับการครางหรือกรีดร้องซึ่งยิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าศพนั้นยังมีชีวิตอยู่ส่วนเรื่องเล็บหรือผมที่ยาวขึ้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตาจากการที่ผิวหนังหดตัวลงเพราะขาดน้ำทำให้ส่วนของเล็บและผมดูยาวขึ้นกว่าเดิมวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วครับว่าสิ่งที่คนโบราณเห็นคือกระบวนการธรรมชาติแต่ความไม่รู้นั้นได้เปลี่ยนศพธรรมดาให้กลายเป็นปีศาจร้ายหากศพในหลุมไม่ใช่ฆาตกรแล้วใครคือคนที่ฆ่าชีวิตชาวบ้านคำตอบคือโรคร้ายและความกลัวทางสังคมนั่นเองครับประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าความตื่นตระหนกเรื่องแวมไพร์มักเกิดขึ้นพร้อมกับการระบาดของโรคเช่นการโรคหรือวัณโรคในช่วงศตวรรษที่19ที่นิวอิงแลนด์สหรัฐอเมริกาเกิดกรณีโด่งดังของเมอร์ซี่บราวน์หญิงสาวที่เสียชีวิตด้วยวัณโรคแต่เมื่อสมาชิกในครอบครัวเริ่มล้มป่วยตามๆกันชาวบ้านจึงเชื่อว่าเธอกำลังสูบพลังชีวิตของคนเป็นจากในหลุมศพอาการของผู้ป่วยวัณโรคที่ค่อยๆผอมแห้งหน้าซีดเซียวและไอเป็นเลือดก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับลักษณะการถูกสูบเลือดในขณะที่ศพของผู้ตายซึ่งเป็นต้นตอของเชื้อโรคกลับดูบวมอิ่มจากก๊าซเน่าเปื่อยชาวบ้านจึงใช้การขุดศพและเผาหัวใจเป็นเหมือนมาตรการทางสาธารณสุขในยุคนั้นเพื่อหยุดยั้งการตาย
นอกจากวัณโรคแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งมัจจุราชเงียบที่เปลี่ยนคนให้กลายเป็นสัตว์ร้ายนั่นคือโรคพิษสุนัขบ้าครับดร.ฮวนโกเมส อลอนโซแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทได้ตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงศตวรรษที่ 18 ซึ่งเป็นยุคตื่นแวมไพร์ในยุโรปตะวันออกนั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีการระบาดอย่างหนักของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ป่าอาการของผู้ป่วยโรคนี้ช่างเหมือนกับแวมไพร์ตามบันทึกที่เล่าต่อกันมาพวกเขามีอาการนอนไม่หลับทำให้ต้องตื่นในเวลากลางคืนมีความต้องการทางเพศสูงผิดปกติและที่สำคัญคืออาการกลัวน้ำซึ่งทำให้กล้ามเนื้อคอกระตุกเกร็งเมื่อเห็นน้ำจนเป็นที่มาของตำนานแวมไพร์ที่กลัวน้ำมนต์ผู้ป่วยยังไวต่อแสงสว่างและกลิ่นฉุนเช่นกระเทียมและเมื่อโรคลุกลามพวกเขาจะควบคุมสติไม่ได้ก้าวร้าวและพยายามจะกัดผู้อื่นซึ่งเชื้อไวรัสนี้ติดต่อผ่านทางน้ำลายและการกัดโดยตรงพอล บาร์เบอร์นักวิชาการเสนอว่าแวมไพร์ทำหน้าที่เป็นแพะรับบาปในยามวิกฤตเมื่อชุมชนเผชิญกับความตายที่หาสาเหตุไม่ได้พวกเขาต้องการคำอธิบายและวิธีแก้ไขที่จับต้องได้การโทษศพจึงเป็นวิธีทางจิตวิทยาที่ทำให้คนเป็นรู้สึกว่าตนเองนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์และปกป้องคนที่รักได้จากศพชาวนาที่บวมอืดและเหม็นเน่าในตำนานพื้นบ้านแวมไพร์ได้ผ่านวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่จนกลายเป็นสุภาพบุรุษที่ทรงเสน่ห์ที่เราคุ้นเคยจุดเปลี่ยนสำคัญเริ่มขึ้นในวงการวรรณกรรมในช่วงศตวรรษที่ 19 จอห์น โพลิโดริเปลี่ยนภาพลักษณ์แวมไพร์ให้เป็นชนชั้นสูงในเรื่อง The Vampire และต่อมาแบรม สโตเกอร์ได้สร้างแดคูล่าซึ่งรวบรวมความเชื่อพื้นบ้านและใส่ความโรแมนติกเข้าไปแวมไพร์จึงไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของโรคระบาดอีกต่อไปครับแต่ว่ากลายเป็นตัวแทนของความปรารถนาต้องห้ามและความเป็นอมตะในยุคปัจจุบันหรือยุคมิลเลนเนียลแวมไพร์ในสื่ออย่าง Twilight ได้กลายเป็นตัวตนในอุดมคติที่มนุษย์ปรารถนาหล่อสวยร่ำรวยและไม่มีวันแก่ตายมันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เราไม่ได้กลัวแวมไพร์อีกต่อไปแต่เรากลับหลงไหลในอำนาจที่จะเอาชนะความตายได้ซึ่งตรงกันข้ามกับบรรพบุรุษของเราที่มองเห็นแต่ความสยดสยองการนำวิทยาศาสตร์มาไขปริศนาแวมไพร์เพื่อหักล้างความเชื่องมงายและขณะเดียวกันก็ทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ในอดีตโครงการวิจัยและการสร้างใบหน้าขึ้นใหม่ของศพที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแวมไพร์เช่นกรณีของโครงกระดูกที่เกาะลาซาเรตโต นูโอโวที่เวนิสซึ่งทีมวิจัยและสื่อสารคดีตั้งชื่อให้ว่าคามิลล่าเพื่อให้เกียรติแก่นวนิยายเรื่องคามิลล่า 1872 ของเชอริดาน เลฟานูซึ่งเป็นนิยายแวมไพร์หญิงเรื่องแรกๆการสร้างใบหน้าใหม่ให้กับเธอก็ช่วยให้เรามองเห็นใบหน้าที่แท้จริงของหญิงชราคนหนึ่งที่อาจจะเป็นเพียงเหยื่อของโรคระบาดเธอมีชีวิตมีความเจ็บปวดและมีความตายที่น่าเศร้าการศึกษาเหล่านี้คืนความเป็นมนุษย์ให้กับโครงกระดูกที่เคยถูกตีตราว่าเป็นปีศาจเรื่องราวของแวมไพร์จึงไม่ใช่แค่เรื่องผีดูดเลือดครับแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของมนุษย์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้มันคือเรื่องราวของความรักที่ไม่อยากสูญเสียและความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความตายCBD Immunity Gummies เป็นสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะโดยมีส่วนผสมของสารสกัดเห็ดลิ้นจือและซิงค์กลูโคเนตครับผลิตภัณฑ์นี้เน้นแนวทางการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวมากกว่าการกระตุ้นแบบเฉียบพลันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นดูแลภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ต้องการใช้ยาครับผู้ใช้ที่รับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อเชื้อหวัดได้น้อยลงและเมื่อเจ็บป่วยก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ